สหรัฐกันบ้างค่ะประเด็นเรื่องของเรือบรรทุกนะคะชนสะพานฟรานซิสก็อตคีย์ในเมืองบัลติมอร์ในรัฐแมริแลนด์ของสหรัฐนะคะทีนี้เนี่ยก่อนหน้านี้ผู้เชี่ยวชาญออกมาตั้งคำถามกันนะคะว่ามันเป็นเรื่องที่ถือว่าค่อนข้างจะผิดปกติว่าเพราะเหตุใดปกติแล้วเนี่ยการที่เรือจะมาชนสะพานแบบนี้มันจะอยู่ในรอบ 40-50 ปีแต่ว่าการที่เรือไปชนสะพานแค่ต่อหม้อเดียวเนี่ยทำไมถึงถล่มลงมาทั้งหมดความแข็งแรงของสะพานอยู่ตรงไหนนอกจากนี้วันนั้นเนี่ยมีผู้ที่ตกลงไปเนี่ย8 คนแล้วก็ช่วยขึ้นมาได้2สูญหาย6ใช่ไหมคะแต่คนที่สูญหาย6เนี่ยล่าสุดนี้มีรายงานออกมาว่าทีมนักประดาน้ำสหรัฐพบร่าง2 คนงานก่อสร้างแล้วนะคะอยู่ที่ในรถบรรทุกใต้แม่น้ำค่ะโดยที่เหตุเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วง01:30ตามเวลาท้องถิ่นเมื่อ26 มีนาคมนะคะและประกอบกับอากาศที่หนาวเย็นตอนแรกเนี่ยก็คือบอกว่ายังไง6 คนที่สูญหายไปเนี่ยคือโอกาสการรอดชีวิตคือน้อยมากประกอบกับตัวสะพานที่รัฐที่เมืองบัลติมอร์แห่งนี้ค่ะสะพานฟรานซิสก็อตคีย์เนี่ยถือว่ามีผลกระทบต่อทางด้านเศรษฐกิจของโลกแล้วก็กระทบกับด้านของห่วงโซ่อุปทานเป็นจำนวนมากด้วยนะคะเพราะว่าในการจะสร้างใหม่เนี่ยก็ต้องใช้เวลาอีกหลายปีแต่ทางด้านของตำรวจที่สำนักงานตำรวจรัฐแมริแลนด์ค่ะออกมาแถลงข่าวโดยระบุว่า2 คนที่เสียชีวิตนั้นที่เจอร่างแล้วนะคะคือนายเฮอร์นันเดสฟูเอนเตสวัย35 ปีมาจากเม็กซิโกแล้วก็นายดอเลียนโรเนลคอสติโยคาเบวาวัย26 ปีมาจากกัวเตมาลาค่ะแล้วก็ขณะนี้ทีมนักประดาน้ำไม่สามารถที่จะดำน้ำลงค้นหาผู้สูญหายที่เหลืออีก4 คนในบริเวณจุดเกิดเหตุได้นะคะด้วยเหตุด้านความปลอดภัยเนื่องจากไปพบคอนกรีตและเศษซากปรักหักพังอยู่ในแม่น้ำค่ะตำรวจรัฐแมริแลนด์ระบุว่าทีมกู้ภัยกำลังใช้เครื่องโซนาร์สแกนเป็นเครื่องโซน่าสแกนค้นหาผู้สูญหายแล้วก็รถยนต์ที่ตกลงไปในแม่น้ำด้วยหลังจากที่สะพานถล่มลงไปก่อนหน้านี้ทีมกู้ภัยนักประดาน้ำได้มีการปฏิบัติการค้นหาอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วทีนี้เนี่ยพอบอกว่าใช้เวลาไปประมาณ18 ชั่วโมงก็ยังไม่เจอร่างก็เลยหยุดการค้นหาไปแต่สุดท้ายเนี่ยคือก็เจอแล้ว2 คนนะคะยังเหลืออีก4ที่ยังสูญหายโดยที่พลเรือโทปีเตอร์ทัวเกียของหน่วยงานยามฝั่งสหรัฐค่ะออกมาเปิดเผยว่าเรือบรรทุกสินค้าต้าหลี่นะคะจดทะเบียนในสิงคโปร์แล้วก็ถูกเช่าใช้งานโดยบริษัทเมอร์สแล้วก็เป็นบริษัทขนส่งสินค้าทางเรือขนาดใหญ่ค่ะนอกจากนี้มีน้ำมันเชื้อเพลิงและน้ำมันหล่อลื่นถึง 1.5 ล้านแกลลอนอยู่บนเรือและเรือลำนี้ก็บรรทุกตู้คอนเทนเนอร์อีก 4,700 ตู้แล้วก็ยังมีวัตถุอันตรายอีก56 ตู้กำลังมุ่งหน้าไปที่กรุงโคลัมโบค่ะที่ศรีลังกาแต่แน่นอนว่าพอมันมีทั้งเรื่องของตัววัตถุอันตรายใช่ไหมคะมีทั้งน้ำมันมีทั้งเชื้อเพลิงมันก็เลยทำให้ยิ่งประกอบกับนักประดาน้ำจะลงไปมันก็ยิ่งเสี่ยงเข้าไปใหญ่ค่ะหลายปัจจัยอุณหภูมิของน้ำนี่ก็เย็นจัดใช่ค่ะก็ถือเป็นอุปสรรคหลักในการให้ความช่วยเหลือค่ะขอข้ามฝั่งมาที่จีนหน่อยนะเพราะว่าวันนี้ค่ะก็จะมีผลแล้วสำหรับทางการจีนที่มีการประกาศยกเลิกภาษีต่อต้านการทุ่มตลาดและภาษีต่อต้านเงินอุดหนุนสำหรับไวน์ออสเตรเลียกระทรวงพาณิชย์ของจีนระบุค่ะว่าจีนจะยกเลิกภาษีต่อต้านการทุ่มตลาดและภาษีต่อต้านเงินอุดหนุนสำหรับไวน์ออสเตรเลียจะมีผลบังคับใช้ก็คือ29 มีนาคมสำนักข่าวรอยเตอร์สรายงานบอกว่าจีนได้กำหนดภาษีดังกล่าวขึ้นครั้งแรกเมื่อเดือนมีนาคมปี 2564 เพื่อบังคับใช้เป็นระยะเวลา 5 ปีอัตราภาษีสูงสุดอยู่ที่ 218.4% เนื่องจากสถานการณ์ในตลาดไวน์ของจีนมีการเปลี่ยนแปลงภาษีต่อต้านการทุ่มตลาดและภาษีต่อต้านการอุดหนุนที่กำหนดสำหรับไวน์ที่นำเข้าจากออสเตรเลียจึงไม่จำเป็นอีกต่อไปค่ะบริษัท Treasury Wine Estate ผู้ผลิตไวน์ชั้นนำของออสเตรเลียก็เตรียมกลับมาจำหน่ายผลิตภัณฑ์บางส่วนของตนอีกครั้งหลังกระทรวงพาณิชย์จีนได้มีการประกาศยกเลิกภาษีTreasury Wine ระบุว่าบริษัทจะร่วมมือกับพันธมิตรในจีนเพื่อจัดจำหน่ายไวน์ออสเตรเลียระดับคุณภาพมาตรฐานทั่วไปของเพนโฟและไวน์ระดับพรีเมียมต่างๆที่มาจากออสเตรเลียขณะเดียวกัน Treasury Wine ก็วางแผนจะเพิ่มยอดขายรวมถึงทรัพยากรทางการตลาดและการลงทุนด้านแบรนด์ในจีนอีกด้วยค่ะอย่างไรก็ตามรายได้จากการขายไวน์ในจีนจะเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อยในช่วงที่เหลือของปีงบประมาณ 2567สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่ายอด
ยอดขายไวน์ของบริษัทปรับตัวลดลงอย่างมาก หลังจากจีนมีการกำหนดภาษีสำหรับการนำเข้าไวน์เป็นครั้งแรกเมื่อปี 2564 เพื่อบังคับใช้เป็นระยะเวลา 5 ปี โดยอัตราภาษีสูงสุดอยู่ที่ 218.4%ควบคู่ไปกับการกีดกันสินค้าโภคภัณฑ์ของออสเตรเลียอื่น ๆ ทั้งนี้เกิดจากอะไร ก็คือมีการตอบโต้รัฐบาลออสเตรเลียค่ะที่เรียกร้องให้มีการสืบสวนต้นตอของการแพร่ระบาดโควิด -19 ในตอนนั้น ทั้งนี้ความสัมพันธ์ระหว่างออสเตรเลียกับจีนปรับตัวดีขึ้นมาก ก็ส่งผลให้จีนยกเลิกการกีดกันทางการค้าสำหรับสินค้าออสเตรเลียอย่างต่อเนื่อง รวมถึงข้าวบาเล่และถ่านหินด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะสลับไปที่ญี่ปุ่นกันบ้างค่ะ ก่อนอันนี้จำข่าวได้ไหมคะที่บอกว่ามีดาราของไทยคนหนึ่งไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นแล้วบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยถูกแมลงขนาดเล็กกัดที่เอวซ้ายค่ะบอกเป็นแผลนิดเดียวเองนะคะ แต่สุดท้ายระยะเวลาผ่านไป1 วันน่ะมันลามแล้วมันใหญ่ขึ้น บวมขึ้นเยอะมากแล้วก็เป็นก้อนบวมแดงขนาดเท่าผลส้มอะค่ะคือแบบปูดขึ้นมาคุณผู้ชมเสร็จแล้วก็มันเกิดจากอะไร เพราะว่าเจ้าตัวบอกว่าไปโดนแมลงกัดจากที่ญี่ปุ่น เสร็จแล้วเนี่ยพอมาหาหมอบอกว่าน่าจะเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียกินเนื้อคนนะคะแต่ว่าตอนนี้เองเนี่ยทางการโตเกียวอะค่ะที่กรุงโตเกียวออกคำเตือนแล้วเหมือนกันนะคะว่าตอนนี้ที่ญี่ปุ่นพบผู้ติดเชื้อแบคทีเรียกินเนื้อคนพุ่งขึ้นหลายเท่าขณะที่ทั่วประเทศญี่ปุ่นนะคะพบคนติดเชื้อกว่า500 รายแล้วนะคะทำเอาเกาหลีเหนือได้มีการยกเลิกการจัดแข่งขันฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกระหว่างทีมชาติเกาหลีเหนือกับทีมชาติญี่ปุ่นอย่างกระทันหันเลยค่ะเพราะบอกว่าตัวติดเชื้อแบคทีเรียชนิดร้ายแรงนี้นะคะเรียกว่า Streptococcus กลุ่ม A ค่ะเพิ่มสูงขึ้นอย่างที่โตเกียวเนี่ยพบคนติดเชื้อแล้ว88 รายสูงกว่าปีที่แล้วประมาณ3 เท่าเลยนะคะซึ่งแน่นอนว่าตัวโรคนี้ค่ะคุณผู้ชมสูงกว่า5 ปีก่อนถึง4 เท่าแล้วก็เป็นเชื้อแบคทีเรียชนิดร้ายแรงที่ทำให้ผู้ติดเชื้อเนี่ยอาจเสียชีวิตได้สูงถึง 30%ขณะที่โรคแบคทีเรียกินเนื้อคนนี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อเกิดการติดเชื้อแล้วเชื้อนี่แหละค่ะจะไปกินเนื้อคนแล้วก็แพร่กระจายไปทั่วร่างกายเป็นเหตุทำให้การทำงานของอวัยวะภายในล้มเหลวแต่ว่าศาสตราจารย์ฮิโตชิฮอนดาศาสตราจารย์ด้านโรคติดเชื้อที่มหาวิทยาลัยสาธารณสุขฟูจิตะในญี่ปุ่นนะคะออกมาบอกว่าจริงๆแล้วโรคแบคทีเรียกินเนื้อคนนี้ไม่ใช่โรคระบบทางเดินหายใจเหมือนกับพวกโควิด -19 นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนก็งงว่าถ้าเกิดสมมติว่าโดนแมลงกัดแล้วทำไมอาการถึงรุนแรงคือจริงๆแล้วเนี่ยคุณหมอก็บอกว่าไม่สามารถบอกได้แต่คือรู้แค่ว่ามันมาจากตัวโรคนี้จากแบคทีเรียนี้แล้วก็ทำให้อาการลุกลามอย่างรวดเร็วภายใน 12-24 ชั่วโมงหากว่าไม่ได้รับการรักษาก็อันตรายถึงชีวิตส่วนการติดเชื้อติดได้อย่างไงใช่ไหมคะในเมื่อศาสตราจารย์ที่ญี่ปุ่นบอกว่ามันไม่เหมือนโควิดก็คือจะเกิดขึ้นจากบาดแผลที่ผิวหนังค่ะที่พบบ่อยก็คือบาดแผลหรือรอยถลอกแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกแผลที่เกิดจากแมลงกัดแล้วก็พบได้จากแผลที่ถูกเข็มแทงหรือว่าแผลผ่าตัดด้วยเช่นกันถึงแม้ว่าอาการฟกช้ำที่ไม่มีบาดแผลภายนอกก็ก่อให้เกิดการติดเชื้อแบคทีเรียกลุ่มนี้ได้เช่นเดียวกันก็คือจะเป็นการติดเชื้อทางกระแสเลือดนะคะมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ